สวัสดีครับเรามาชมไฮไลท์วินาทีไทยคว้าแชมป์วอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียปี 2023 นะครับโดยคว้าแชมป์ชนะจีน 3-2 เซตโดยเซตที่ 1 ไทยชนะจีน 25-21 เซตที่ 2 ไทยแพ้จีน 25-27 เซตที่ 3 ไทยชนะจีน 25-19 เซตที่ 4 ไทยแพ้จีน 25-20 เป็นเสมอกัน 2-2จึงตัดสินกันในเซตที่ 5 นะครับผลปรากฏว่าไทยชนะจีนไป 16-14 เป็นชนะจีนไป 3-2 เซตนะครับคว้าแชมป์ในสมัยที่ 3 ของนักตบสาวไทยท่ามกลางแฟนคลับที่ส่งเชียร์เสียงดังกึกก้องทั่วสนามเลยทีเดียวนะครับเรามาชมไฮไลท์กันเลยนะครับ